วันนี้มาดูนะครับแอร์ซัมซุงอาการเบรกเกอร์ทิปนะครับทำนานไหมครับพี่มันใช้เวลาทำนานไหมแอร์มันถึงกว่ามันจะดับหรอใช่แป๊บนึงทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดนะครับก็10 นาทีนะพอตัดแล้วผมก็ไม่เปิดไม่ว่าจะให้พี่มาดูซัมซุงนะครับตัดไปแล้วนะครับตัดไปแล้วนะครับทำงานแป๊บหนึ่งก็ตัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฟเย็นดับไหมเบรกเกอร์ทิปนะครับ เดี๋ยวเราต้องแยกตรวจนะครับดับไปแล้วนะครับต้องดูจุดคอยร้อนนะครับไปดูจุดคอยร้อนกันครับมันน่าจะมีปัญหาแหละเดี๋ยวต้องดูก่อนต้องถอดฝาออกนะครับเดี๋ยวถอดฝาออกนะครับทั้งหมดเลยต้องดูนะครับร้อนๆเหมือนจะช็อตหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่เกียร์ครับถ้าจะเอาตัวใหม่นี่คือต้องจ่ายเงินทีเดียวเลยไหมหรือว่าผ่อนได้ไหมต้องจ่ายแบบ ทีเดียวครับ ต้องจ่ายทีเดียวเลยใช่ไหมใช่ผมก็ต้องไปซื้อมาใหม่ไงเหมือนกันเท่าไหร่นะ14,000ใช่รวมเยอะครับ ทีเดียวมันก็ไม่มีตังค์อยู่
ก็จ่ายได้2 ครั้งนี่ก็จะดีมากเลย เกิดอะไรขึ้น คือไม่ เดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คแคปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟดูนะครับ ตอนนี้ผมปลดมอเตอร์ออกนะครับ เกี่ยวอะไรมา อะไรนะ เรียบร้อยไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีอะไรช่วยบอกนะพี่ ครับ อันนี้เราจับไฟอยู่นะครับ ตัดไหม ครับพี่ ชิปไหมชิปไหม อะไรนะ หัวลักนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่าคอมเพรสเซอร์เสียหรือเปล่า ตั้งยานวัดไปที่โอห์มนะครับ ก็วัด วัดคอมหมดนะครับ ลงกาวหรือเปล่า